สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาไอศกรีมถึง2สูตรด้วยกันนะคะซึ่งเป็นสูตรไร้น้ำตาลนะคะเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักเป็นอย่างยิ่งและวิธีทำง่ายนิดเดียวนะคะเราไปเริ่มลงมือในสูตรแรกกันก่อนเลยจ้าจะใช้กล้วยน้ำว้าห่ามๆนะคะเพื่อให้มีปริมาณน้ำตาลที่น้อยมากๆเลยนะคะปอกเปลือกทั้งหมดเลยค่ะปอกนะคะเราจะใช้อยู่ประมาณ 5-6 ลูกนะคะจะหั่นกล้วยน้ำว้าในลักษณะอย่างนี้หั่นเลยนะคะหั่นเอาใส่นะคะกล่องพลาสติกเอาไปแช่แข็งนะคะให้แข็งนั่นเองค่ะหลังจากแข็งแล้วนะคะเอากล้วยน้ำว้าลงไปเลยจ้าหลังจากนั้นนะคะเติมนมอัลมอนด์ไปค่ะค่อยๆปั่นนะคะให้เข้ากันเลยค่ะปั่นจนเป็นเนื้อเดียวกันในลักษณะอย่างนี้เอามาเทลงเลยค่ะนี่เลยจ้าเอานำกลับเข้าตู้เย็นแช่แข็งอีก1 ครั้งนะคะปิดฝาให้เรียบร้อยจ้าแต่เสร็จแล้วเรามาจัดการจัดเสิร์ฟกันเลยเลยนะคะร้อนๆแบบนี้เมนูนี้ไม่ควรพลาดโดยเฉพาะคนท้องผูกนะคะเมนูนี้นะคะช่วยได้แน่นอนค่ะนี่ค่ะจัดเสิร์ฟกันเลยจ้าแบบอร่อยนัวๆกันเลยนะลองไปทำกันดูนะตวงกะทินะคะโดยใช้วันนี้ใช้กะทิอัมพวากันนะคะใช่ขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะใส่สารแทนความหวานนะคะคนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วไปตั้งไฟค่ะคนนะคะทุกอย่างให้เข้ากันแล้วรอจนกะทิเดือดนะคะค่ะทีนี้พอมันเดือดเรียบร้อยนะคะปิดไฟค่ะทิ้งไว้ให้เย็นนะคะแล้วถึงจะเอาไปใส่ในส่วนของภาชนะเพื่อนำเข้าตู้เย็นค่ะมีอยู่ขั้นตอนหนึ่งลืมถ่ายไปนะก็คือตอนที่ใส่กลิ่นวานิลานะคะลงไปนะคะหลังจากที่เอาไปขึ้นไปตั้งไฟและรอให้เย็นก่อนนำเข้าตู้เย็นนั่นค่ะทีนี้นะคะเราก็ใส่ไว้เลยค่ะนี่นะแล้วนำเข้าตู้เย็นนะคะประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะหลังจากนั้นเราก็จะได้ไอศครีมที่แสนอร่อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเข้าตู้เย็นกันค่ะเดี๋ยวเราจะตักไอศครีมนะคะแล้วก็เสิร์ฟกันค่ะเห็นไหมคะน่าทานขนาดไหนนะคะเป็นไอศครีมมะพร้าวนะคะคีโตแบบง่ายๆกันเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราตกแต่งนะคะด้วยใบสะระแหน่สักนิดนึงก็พอแล้วนะคะแค่นี้เราก็ได้ไอศครีมมะพร้าวคีโตกันแล้วนะคะแค่นี้เราก็ได้ไอศครีมคีโตมะพร้าวกันแล้วนะคะก็ลองไปทำเป็นไงบ้างคะทั้ง2สูตรนะคะอุปกรณ์ใช้ไม่เยอะและทำไม่ยากนะคะอยากให้ลองทำกันดูค่ะและสามารถเก็บในตู้เย็นนะคะช่องแช่แข็งได้อยู่ประมาณ1 เดือนนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามนะคะช่องรักสุขภาพด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ